สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับการติวภาษาไทยม.3 กับคุณครูปวีณานะคะต่อจากในคลิปที่แล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมาดูต่อว่าข้อสอบโอเน็ตนั้นเขาชอบออกอะไรบ้างนะคะวันนี้นะคะอันนี้ที่ออกทุกปีนะคะจะพูดถึงสาระการอ่านเหมือนเดิมนะคะจะอยู่ในระดับชั้นม.3 ตัวชี้วัดที่2นะคะระบุความแตกต่างของคำที่มีความหมายโดยตรงและความหมายโดยในค่ะความหมายโดยตรงคืออะไรนะคะความหมายโดยตรงหมายถึงเขาเป็นความหมายที่แปลตามรูปศัพท์หรือว่าความหมายที่ระบุไว้ในพจนานุกรมนะคะอันนี้เป็นความหมายโดยตรงถ้าเป็นความหมายโดยในหมายถึงอะไรนะคะเป็นความหมายที่ไม่ตรงตามรูปคำนะคะส่วนมากใช้เป็นคำเปรียบเทียบหรือเป็นสำนวนนะคะอย่างเช่นคำว่าเก้าอี้นะคะเก้าอี้มีความหมายโดยตรงก็คือที่สำหรับนั่งมีขาแต่ความหมายโดยในนั่นก็คือเป็นตำแหน่งนะคะเรามาดูข้อสอบที่เขาออกนะคะเขาจะถามว่าข้อใดเป็นความหมายโดยในของข้อความที่ขีดเส้นใต้ตามลำดับนะคะมาดูอันที่หนึ่งนะคะอันที่หนึ่งเขาขีดเส้นใต้คำว่าเส้นหญ้าหลายเส้นนะคะเส้นหญ้าหลายเส้นมันทำอะไรมันฝันเป็นเชือกเกลียวอาจผูกช้างสารอันเมามันได้ตัวที่สองเดียวคิดก็คือช้างสารอันเมามันอันเมามันแปลว่าอะไรเขาให้หาความหมายโดยในนะคะเป็นการเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นเรามาดูว่านะคะเรามาดูว่าเส้นหญ้าหลายเส้นมันควรจะหมายถึงอะไรมันควรจะหมายถึงความดีไหมไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ความอ่อนโยนอาจจะยังไม่ใช่นะคะความสามัคคีอันนี้น่าสนนะคะความสามัคคีเพราะดูจากอะไรคะมันหลายเส้นมารวมกันก็เปรียบเทียบว่ามันเป็นความสามัคคีไปดูตัวหลังนะคะเขาบอกว่าช้างสารอันเมามันเนี่ยมันผูกไว้เส้นหญ้าหลายเส้นเนี่ยมันสามารถไปผูกช้างสารนั้นไว้ได้แปลว่าเขาเปรียบช้างสารนั้นเหมือนภัยอันตรายไหมไม่ใช่นะคะความดุร้ายไหมไม่ใช่แต่มันคือปัญหาและอุปสรรคนะคะความขยันหมั่นเพียรไม่ใช่เลยตัดทิ้งได้ความเกียจคร้านตัดทิ้งได้เพราะฉะนั้นตัวนี้หมายถึงความสามัคคีและปัญหาอุปสรรคตอบข้อ3นะคะมาดูในข้อต่อไปอันนี้เป็นข้อสอบเมื่อหลายปีก่อนนะคะข้อใดมีความหมายโดยในไม่สอดคล้องเขาถามว่าไม่สอดคล้องนะเป็นความหมายที่ไม่ได้สอดคล้องนะคะที่จะเติมในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะข้อความมีว่าอย่างนี้การแก้ปัญหาความขัดแย้งในหน่วยงานจะสำเร็จลุล่วงได้หากทุกคนจุดทุกคนทำอะไรดีล่ะเขาถามหาความไม่สอดคล้องเนาะเราไปดูอันที่หนึ่งเขาบอกว่าทุกคนจับเข่าคุยกันก็คือการปรับความเข้าใจกันอันนี้ได้ทุกคนเปิดอกคุยกันแปลว่าเปิดใจคุยกันหรือทุกคนหันหน้าเข้าหากันก็คือความปองดองเป็นมิตรไมตรีกันหรือทุกคนสวมหน้ากากเข้าหากันคำว่าสวมหน้ากากเข้าหากันก็คือแปลว่าไม่จริงใจต่อกันเพ
ราะฉะนั้นข้อนี้เขาถามหาความไม่สอดคล้องก็เลยตอบข้อที่ 4 นะคะ อันนี้ความหมายโดยตรงโดยใน